หากเรายอมรับสิ่งใดได้เราจะปล่อยวางสิ่งนั้นได้เรายอมรับที่จะเปียกเรายอมรับในความเปียกได้เราจะไม่ทุกข์กับความเปียกเวลาฝนตกเรายอมรับได้เราจะไม่ทุกข์นะหากเราไม่ยอมรับเราจะทุกข์นะไอการยอมรับหรือไม่ยอมรับมันก็คือตัณหานั่นแหละอยากได้กับไม่อยากได้นั่นแหละนะเชื่อไหมว่าการให้การเสียเงินเนี่ยการเสียเงินเอามาถวายพระเสียเงินไหมเสียขโมยมาขโมยเสียเงินไหมเสียเพื่อนยืมแล้วเขาไม่คืนเสียเงินไหมเสียแต่การเสียเหมือนการเสียใน3 สิ่งนี้ความรู้สึกต่างกันมากทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเสียเหมือนกันจริงไหมถ้าจะพูดโดยหลักการแล้วเราเสียของในสิ่งนั้นเหมือนกันนะสมมติว่า1,000อย่างเงี้ย1,000เพื่อนยืม1,000ไม่ได้คืนโดนลักเงินไป1,000โดนขโมยเงินไป1,000แล้วก็ถวายพระ 1,000 บาทการเสียเงินคืนเงิน 1,000 นั้นเท่ากันแต่ความรู้สึกต่างกันถวายพระรู้สึกพอใจรู้สึกให้แล้วไม่ได้อยากได้คืนเห็นไหมให้ไปเลยรู้สึกยินดีรู้สึกคือยอมรับในการให้นั้นด้วยไม่หวังผลของมันคืออะไรมีความสุขมีความปิติความเบิกบานใจความเบาใจความสบายใจว่าตนนี้ได้เป็นผู้ให้ได้ถวายทานแด่พระที่เราเคารพบูชาได้สร้างกุศลไว้ในพระพุทธศาสนาความรู้สึกนี่ต่างจากเพื่อนยืมเราไม่คืนนะต่างกันมากเพราะอะไรเพราะอันหนึ่งยอมรับอันหนึ่งไม่ยอมรับนี่มันอยู่แค่นั้นเองนะถ้ามองเป็นสภาวะการเสียออกไปเนี่ยไหนๆมันก็เสียแล้วไหนๆมันก็เสียแล้วจะได้คืนหรือไม่ได้คืนก็ช่างมันเถอะแต่ด้วยความอยากได้คืนเป็นปัญหาเห็นไหมหลวงตาไม่เคยอยากได้คืนให้ใครเห็นตัวอย่างไหมทั้งที่รู้ว่าเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้บางทีรู้ว่าเขาไปทำไม่ดีด้วยซ้ำไปบางทีรู้ว่าเขามาหลอกเอาด้วยซ้ำไปเขามาตัวเอาเงินเขามาหลอกเอาเงินหลวงตาก็ให้บางคนก็ไปทำประโยชน์จริงบางคนก็ไม่ได้ทำประโยชน์จริงแต่หน้าที่หลวงตาคือมึงขอกูก็ให้เท่าที่กูมีมึงมาโกหกกูก็เรื่องของมึงเป็นกรรมมึงไม่ใช่กรรมกูเห็นไหมแล้วท่านไม่เคยถามด้วยว่าเอาไปทำอะไรเพราะท่านให้คือให้ไม่ต้องเอามาให้ดูไม่ต้องมาเปิดนี่กำลังสร้างศาลาการแสดงนี้แสดงว่าดูถูกคนอื่นดูถูกตัวเองดูถูกยังไงเพราะกลัวเขาไม่เชื่อตัวเองไงกลัวเขาไม่เชื่อว่าตัวเองนี่จะเอาเงินนี้ไปทำสิ่งนี้จริงๆจึงมีหลักฐานเห็นไหมดูถูกตัวเองกำลังดูถูกตัวเองอยู่เพราะกลัวเขาไม่ให้ครูบาขอเงินหลวงตานี่
ครูบาไม่ได้บอกเลยเอาไปทำอะไร เราโทรหาหลวงตาไม่ได้โทรหาหลวงตาโทรมาพอดีนะอยู่ตอนครูบาอยู่ถ้ำนมผาหลวงตาโทรไปตอนนั้นหลวงตาอยู่กุดไม่ชีเจิ้นแล้วก็บอกหลวงตาขอเงินแน่เอาเท่าใด40,000หลวงตาก็เลยถามไม่ชีเจิ้นว่ามีไหมหลวงตาบอกเดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวให้เขาส่งให้ก็ให้ครูบายุทธใช่ไหมเอาไปตอนนั้น40,000 บาทนะตอนนั้นกับแม่ชีจันตอนนั้นยังไม่บวชให้เอาไปให้ที่นู่นเราจนลืมแล้วว่าเราขอเงินหลวงตาไว้ขอไปงั้นเลยนะหลวงตาไม่ได้ถามด้วยว่าเอาไปทำอะไรแล้วเราก็ไม่บอกด้วยว่าเอาไปทำอะไรก็ขอก็คือขอจะให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้ก็จบแค่นั้นเองง่ายๆไม่ได้ยากเลยท่านก็ไม่เคยถามด้วยนั่นคือสิ่งที่ครูบาขอเงินหลวงตาครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวเป็นครั้งเดียวเท่านั้นที่ขอหลวงตาเห็นไหมว่าผู้ให้กับผู้รับอย่างขนาดรองเท้าให้นะรองเท้าคู่หนึ่งก็แพงนะ2,000 3,000เนาะรองเท้าที่หลวงตามีเนี่ยเขาซื้อมาถวายหลวงตาไม่ได้ใส่ก็เก็บใส่กะลังไว้ใส่กล่องไว้ท่านก็ให้2 คู่ให้จันตะวันไปคู่หนึ่งแล้วก็ให้เรา2 คู่ให้ก็เอาเราก็ไม่ปฏิเสธนะให้เรามาเราก็เอานะเราใส่ได้เราก็เอาแต่บอกใส่ได้ก็เอาไปนะนั่นให้ก็ใส่เอาได้มา2 คู่ก็เอาครูบาได้มาแล้วครูบาก็ไม่ใส่นะเพราะเราว่ารองเท้านั้นยังไม่เหมาะสมกับเราที่เราจะใส่ในฐานะเราไม่เหมาะสมนะเราก็รองเท้าเก่าเรามันยังดีอยู่นะดาวเทียมคู่นั้นมันยังดีอยู่ก็เลยเอามาให้แม่ชีจันเอาไปใส่หรือเปล่าเขาให้ไปใส่ไม่เคยใส่เลยให้ครูบายุทธไปเห็นไหมมันยิ่งเลยเพราะว่าเราให้ปุ๊บหลวงตาก็ไม่เคยถามว่ารองเท้าไปไหนไม่มีให้ก็คือจบไปแล้วเห็นไหมมันง่ายไหมแต่ว่าเมื่อเราทานเนี่ยเราหวังไงเคยทุกข์กับการทานไหมเคยทุกข์กับการทานไหมทุกข์ครูบาตอบแทนก็ได้แค่เห็นหลวงตาแจกเงินนี่ก็เป็นปัญหาแล้วนั่นแหละทุกข์มันทานไม่ขาดเขาเรียกว่าให้ไม่ขาดให้แล้วยังหวงอยู่ให้แล้วยังหวงให้ไม่ขาดอย่างคนเอาเงินมาถวายครูบาเนี่ยสมมติเอาเงินมาให้ครูบาปุ๊บนะครูบาเอาให้คนอื่นต่อเลยคนที่ให้จะเกิดอารมณ์ยังไงคือไม่พอใจขึ้นมาทำไมต้องเอาไปให้คนอื่นนี่นะเราถวายพระเราก็อยากให้พระได้ใช้ไงนะอยากให้ท่านเอาไปทำสิ่งนี้ยังไปบงการอีกนั่นให้แล้วยังบงการอีกนะเข้าใจไหมมันให้ไม่บริสุทธิ์นะให้แล้วยังบงการอยู่ยังไปเข้าไปบงการไปแทรกแซงอยู่มีเจตนาจะให้ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้พอท่านไม่ทำอย่างที่ตัวเองต้องการเป็นไงล่ะถูกอย่างถวายเงินมาให้หลวงตาถวายมาหลวงตาเอาไปแจกคนใครมาขอหลวงตาก็แจกวันนั้นแจกวันนี้ไอ้เราก็อยากจะให้ไปให้หลวงตาทำไมหลวงตาไม่เอาไปทำกุฏิอย่างนั้นอย่างนี้นั่นเห็นไหมเริ่มจะหวงสิ่งที่ตัวเองทานทุกข์ไหมล่ะทุกข์บอกเลยโดยเฉพาะพ่อใหญ่งอกนี่เป็นยังหลวงตาคือไห้หัวทุกข์หลายวันนั้นหลวงตาให้เงินไปแจกอยู่ที่
ให้พ่อใหญ่งอกไปแจกอยู่ที่บ้านอะไรนะบ้านไม่ใช่เจิ้นกี่แสนวันนั้น200,000มั้งพ่อใหญ่งอกไม่อยากแจกไปแจกเขาเห็นนะหวงเงินหลวงตากำลังสอนน่ะแต่ไม่รู้จักเห็นไหมท่านกำลังสร้างเครดิตให้ท่านไม่ได้เสียเงินเนี่ยมันได้สิ่งอื่นตอบแทนมาเราคิดว่าเราเสียเหรอไม่มีเสียหรอกนะถือคติไว้เลยว่าของที่มันเสียไปแล้วแต่อย่าให้ความรู้สึกมันเสีย